ขีพ่อแม่พี่น้องตัววงเขตห้องมนุษย์โลการายการวันนี้มีวาสนาได้ปิกขึ้นมาออกอากาศกล้องอู้ฮือคนฟังเสียงดังว่องว่องล่องตุยคลื่นในท้องฟ้าเข้าสู่เครื่องฮับปุบปับปัจจาฮือคนตัวหน้าได้ฟังเป็นอริยธรรมสัจจังของพระพุทธังสัมพุทธเจ้าสัมพุทธเจ้าขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกในประเทศไทยมีท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์และสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เป็นต้นขออำนวยพรท่านผู้ฟังสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการเสียงธรรมกำจัดโควิดก็มีโอกาสมาพบปะกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งทางวิทยุและทั้งทางวิทยุอินเทอร์เน็ตผ่านทาง YouTube ผ่านทางอินเทอร์เน็ตทั้งหลายเว็บไซต์ทั้งหลายรวมทั้งไลน์ตัวคือออนไลน์เจ้าวันนี้ก็มาพูดกันเรื่องของสถานการณ์โควิด12ของโลกซึ่งขณะนี้กำลังฮ้อนไห้ขนาดกำลังฮ้อนไห้ขนาดหนักในโลกทั่วโลกบางคนจะว่าว่าธรรมะมาเป็น3-4 เดือนอย่างมารุนแรงขึ้นติ๊กๆแทนที่ว่าจะลดลงรายการเสียงธรรมกำจัดโควิดนี่มาได้ความไงล่ะก้า บางคนว่าอย่างนั้นบางคนสงสัยว่าจะว่าไปอย่างจะเอาธรรมะมาว่าไปอย่างเนี่ยเพราะว่าเหตุการณ์มันลดลงเหตุการณ์มันเพิ่มขึ้นนับขึ้นถึงวันคำตอบก็คือว่าหมู่นั่นเขาบ่ได้ยิน เขาถ้าจะบอกเปิดบ่าเปิดเฟซบ่าเปิดวิทยุออนไลน์ของวัดฝ่ายหินนะ เพราะมันไกลเนาะมันก็ไม่ใช่ไกลก็มันก็อยู่แต่ว่าเขาอาจจะบอกรู้จักอาจจะไม่ได้เปิดทั้งที่ว่าเขาเปิดได้นะทั้งยุโรปอเมริกาแอฟริกาก็ได้ทั่วโลกทั่วจักรวาลเนี่ยได้หมดเหมือนกับบทขึ้นต้นเนี่ยที่ว่าไว้ตะกี้เนี่ยทั่วจักรวาลน่ะได้หมดฟังได้หมดมีแต่ว่าเขาจะเปิดก็ว่าบ่เปิดหรือเปิดแล้วเข้าเว็บเข้าเฟซมาแล้วแต่ว่าบ่ได้ทำตามเอาหูไปนาเอาตาไปให้ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาเข้าทำนองว่าเข้าหูหมาทะลุหูควายไปอย่างนั้นอาจจะเป็นได้นี่คือคำตอบว่ารายการอย่างทำเนี่ยมันได้ความละเนี่ยนะได้อยู่มันได้ไหนมันได้ในเมืองไทยเขาเนี่ยในเมืองไทยเขาเนี่ยแน่นอนวันเดียวนี่สถานการณ์กำลังทรงตัวมันเรียกว่าทรงมันจะมีทรงกับสุดเนาะบัดสุดเราวันเดียวนี่ทรงตัวค่อนข้างมาในทางที่ดีแต่ไปประมาทมาได้เพราะว่ารอบ2ยังหมาเถื่อ นะสถิติการเป็นการตายของบ้านเฮาในประเทศไทยเฮานี่ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่
เป็นที่น่าพอใจอยู่นั่นแสดงว่ารายการเสียงธรรมกำจัดโควิดยังพอมีความหวังอยู่ มีวาสนาอยู่อย่างที่ว่าตะกี้นะขึ้นต้นมาแล้วโอ้มีวาสนาแล้ววันนี้ มีวาสนาอยู่ศรัทธาญาติโยมนะอย่างน้อยๆก็ในเมืองไทยเฮาเนาะแปลว่าทั่วโลกยุโรปอเมริกาในเอเชียเดียวกันเนี่ยแต่ยังมาลดลงเพิ่มขึ้นติ๊กๆอย่างอินเดียเนี่ยอินเดียในเอเชียใต้ทางเฮานี่ตะวันออกเฉียงใต้เนาะโอ้ยังบ่าลดลงเนอะมีสถิติเพิ่มขึ้นแซงขึ้นมาบางวันก็แซงอังกฤษขึ้นมาวันนี้อยู่ในอันดับที่อะไรนั่นน่ะ3แล้วกันน่ะ1สหรัฐ2บราซิล3อินเดียล่ะมาอันดับ3แล้วชิงแซงอังกฤษมาแล้วแซงอะไรอย่างน่ะรัสเซียตัวแซงรัสเซียแซงอังกฤษขึ้นมาเอาแซงขึ้นมาเปรูต่อยมาแล้วเดี๋ยวนี้น่ะรัสเซียเปรูรัสเซียเปรู5อันดับวันนี้ก็คือสหรัฐอันดับ1นะติดเชื้ออยู่3,158,474เสียชีวิตไป134,841อันนี้สถิตินำโด่งสหรัฐอเมริกานะโดยมาก็คือบราซิล1,716,196อันนี้ติดเชื้อและเสียชีวิตไปอยู่66,055คนอันนี้อันดับ2เนี่ยบราซิลนี่นะบราซิลนี่อันดับ2อันดับ3อินเดียติดไปแล้ว769,052คนอันนี้ตามสัมมโนครัวเนอะตามที่สำรวจได้อันที่นอกสัมมโนครัวยังมานับยังมาได้นับ อาจจะเต้าตัวนี่ก็ได้เนอะเต้าตัวนี่ก็ได้แล้วก็เสียชีวิตไปอยู่21,144อันดับที่4ต่อยมาก็คือรัสเซีย7,792อันนี้ติดเชื้อโรคแล้วก็เสียชีวิตเห็น16,667นะ16,667อันดับสุดท้ายอันดับที่5เปรูติดอยู่312,911จะว่าเว่ยๆเพราะว่าผู้เขาทั้งหลายท่านผู้ฟังก็อ่านสถิติกันอยู่เนาะอันนี้เอามาว่ามันเสียเจิงมาได้ เนี่ย2-3 วันก่อนมานี่เสียเจิงไปหน่อยบัตันดูบัตันตอนนี้ดูตันละรวมทั่วโลกบาเดียวนี้ก็12 ล้านเอา12,155,040 คน12 ล้านพอออกสดาญาติโยมทั้งหลาย12 ล้านเอาเพิ่มวันเดียวทั่วโลกเนี่ย212,717 คนอันนี้เพิ่มวันเดียวนะเพิ่มวันเดียวตะวาเนี่ยเพิ่มตะวาเนี่ยวันเดียวเอาแล้วก็อันนี้กำลังรักษาอยู่ทั่วโลกก็คือ4,579,947มือเสียเจิงวันนี้นะมือเสียเจิงแล้วก็รักษาหายแล้ว7,23,927 คนอันนี้รักษาหายไปแล้วเสียชีวิตทั่วโลกโอ้น่าตกอกตกใจ500,000
51,166 คน เอาสถิติมันเกินสงครามโลกแล้วลูกเกินสงครามโลกไปแล้วเนี่ยสงครามโลกยังมาตายขนาดนี้ยังมาตายถึง500,000อันนี้ก็เป็นสถิติของทั่วโลกแต่ของเมืองไทยเขาก็ยัง3,000 ตายอยู่เหมือนเดิมเนอะที่เสียชีวิตก็58เหมือนเดิมเนอะเหมือนเดิมดังนั้นที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นว่าเสียงทำกำจัดโควิดเนี่ยมันยังพอได้ผลอยู่เนอะเอาว่าต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจนกว่าว่าสถานการณ์โควิด62ทั่วโลกเบาบางลงมันจะเบาบางลงหมายถึงทั่วโลกนะถ้าทั่วโลกเบาบางลงเมื่อใดจะหยุดมานะแล้วจะเอาธรรมะมาย้ำมาย้ำให้มันไปถึงหูถึงตาของคนในยุโรปในออสเตรเลียออสเตรเลียก็เป็นทวีปหนึ่งยุโรปออสเตรเลียอเมริกาแล้วก็แอฟริกาวันนี้เอาลันเนอร์มาลันเนอร์โตยขึ้นมาเป็นอันดับ2บราซิลนี่อยู่ในแอฟริกาเหนือเนาะมาเป็นอันดับ2อเมริกามาเป็นอันดับ1เสร็จแล้วก็เอเชียมาเป็นอันดับ3ถึงทวีปเนอะเอเชียมาเป็นอันดับ3แล้วเนอะอเมริกาอันดับ1แอฟริกาบราซิลอันดับ2อินเดียในเอเชียอันดับ3ยุโรปมีเฮ้ยรัสเซียนี่มันกึ่งยุโรปเดี๋ยวมันกึ่งของอเมริกากึ่งยุโรปกึ่งเอเชียรัสเซียมาอันดับ4นี่นะกึ่งยุโรปกึ่งเอเชียสำหรับเปรูก็แอฟริกาแล้วละนะยังยุโรปที่ติดมาอยู่ก็ชิลีนี่ไปอยู่ในแอฟริกาเฮ้ยก่อนหน้านั้นแอฟริกามาใครมีเดี๋ยวนี้ตัวขึ้นมาละหากฏว่าเดี๋ยวนี้บราซิลเปิดเผยออกมาว่าปลาเหี้ยวบปอแล้วนู้ที่ฝังศพนะเอาศพของโคโรนา40,000 กว่าสุสานใหญ่ที่สุดของอันนี้สุสานเดียวนะสุสานที่ใหญ่ที่สุดในบราซิลบปอแล้วสถานที่บปอฝังศพแล้วสถานที่บปอฝังศพล่ะเดี๋ยวนี้เดือดร้อนละจะเอาไปฝังที่ไหนนะครับนี่ก็เขาลงรูปมานะว่าเลี้ยงเป็นแถวปีนี้เป็นปีแรกสัปเหร่อเฝ้าสุสานบอกว่าตั้งแต่เฝ้าสุสานมาเนี่ย25 ปีว่ะเป็นสัปเหร่ออยู่สุสานมา25 ปียังไม่เคยมีเท่าปีนี้ศพของโคโรนาเป็นหมื่นเนี่ยเอา40,000แล้วเดี๋ยวนี้กาศพโคโรนานะศพอย่างอื่นตัวแบบศพอย่างอื่นมันจะว่าที่มันเป็นโคโรนาก็มีเนาะอันนี้กาโคโรนานะ40,000นะ40,000 ปลายนี่นะเอาอันปลาเหี่ยวของบราซิลปลาเหี่ยวที่ใหญ่ที่สุดนะในบราซิลยังเดือดร้อนปลาเหี่ยวน้อยปลาเท่าอู้ถึงปลาเหี่ยวน้อยนี่ยังไม่ได้มาลงนี่จ้ะมันน่าหลายแสนนะหลายปันนะหลายปันนะแต่ละปลาเหี่ยวสหรัฐวันเดียวก่อนตะวันซืน50,000 ปลายแต่ว่านี่60,000
ว่าแล้ววันเดียวนะวันเดียว60,000 กว่าโอ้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 ยังนักได้นะว่านะยังได้นะเม็กซิโกตัวมาอันนี้หมายถึงที่ตายนะเม็กซิโกตัวมา30,000 30,000 กว่าเม็กซิโกนี่นะหมายถึงวันเดียวนะวันเดียวสหรัฐก็วันเดียวเนี่ย60,000เนี่ยนะเม็กซิโกวันเดียว30,000ถ้าแถม2-3 วันแถม2-3 วันสถิติของการตายของเม็กซิโกนี่จะแซงอังกฤษนะว่าอย่างนั้นนะว่าอย่างนั้นแล้วก็ว่าไปเนาะทำเรื่องทำเล่าทำว่าก็มาตันเขาว่าเขารายการเขามาตันเหตุการณ์นะมั้งเขาว่ารายการเขามาตันเหตุการณ์ว่าเมื่อนี่มันวันนี้มาเสียจึงละ2-3 วันมานี่มาตาเนี่ยมีเวลาเปิดดูเอาไว้มีเวลาเปิดดูเปิดพอนะแล้ววันนี้ก็วันศุกร์วันสุดท้ายของรายการนะวันเสาร์วันอาทิตย์มีป้ายขนมกรรมวันจันทร์หน้านะแต่วันนี้ก็เมาเรื่องอย่างหูมีเบาสถานการณ์โลกไปเรื่องของจีนเรื่องของคศพุทธศักราชคริสตศักราชนะเลยมาได้ธรรมะสักกรรมแล้วก็สถิติโลกแค่น้อยมาได้ธรรมะสักกรรมวันนี้มีโอกาสมีเวลาละยังเหลือทำอยู่หลายนาทีเนาะได้มา18 นาทีแล้วนี่เหลือทำ12 นาทีเอาละจะธรรมะแล้วกับนี้ เขาว่าเป็นว่ามันได้ธรรมะก็รายการเสียงธรรมมันได้ธรรมมันก็เลยสถิติโควิดโลกบาลดลงเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นเพราะว่ารายการเสียงธรรมนี่มันได้ธรรมะเนี่ยเมาอย่างอีเบาวันก่อนพุ่นก็มาสุดอยู่ที่ปฏิจจสมุปบาทมายืนยันวัฏฏะ3วัฏฏะ3คือวนกิเลสกรรมวิบากอันนี้สุดท้ายตะวันซืนว่ามันเกี่ยวข้องกับโควิดโดยตรงโดยเฉพาะปฏิจจสมุปบาทนะในส่วนที่มีความสำคัญว่ามันจะเกิดนักเกิดน้อยจะแพร่หลายจะแพร่นักแพร่น้อยรวมทั้งบาเกิดด้วยคือป้องกันไว้ก่อนเมื่อเราเอาธรรมะเหล่านี้มาปฏิบัติเอาธรรมะเหล่านี้มาปฏิบัติแล้วมันจะป้องกันได้แล้วก็มันจะกำจัดที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยได้แต่ถ้าหากว่าคนยังมีความประมาทปฏิบัติตามความคิดดื้อรั้นอย่างประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากับประธานาธิบดีของบราซิลเนี่ยยังประกาศอยู่ว่าไข้หวัดธรรมดานี่นะทั้งได้ว่าสถิติเพิ่มขึ้นทั่วโลกวันเดียวเนี่ย200,000 ปลายเนี่ยนะสหรัฐวันเดียว 60,000 นี่นะเม็กซิโกวันเดียว 30,000 นี่นะเอาละบราซิลตายเหี่ยวจนป้อมฝั่งซบอีนะมันยังดื้อยังไม่ยอมยังว่าวัดธรรมดาอยู่ ไข้หวัดธรรมดาป
ประธานาธิบดีสหรัฐนายทรัมป์ออกมาประกาศย้ำแถมแต่ว่าตะวันซืนเนี่ยว่าปัทกัวว่ามันรักษาหายนี่ว่าไปอย่างนั้นหมอมันเป็นแล้วมันรักษาหายอันนั้นมันต้องใส่หน้ากากเนี่ยมันถึงมายอมใส่หน้ากากเนี่ยนายทรัมป์นี่นะประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาจึงประกาศแข่งกล้าวว่าต้องใส่ขนาดบราซิลศาลออกหมายจับศาลบังคับออกหมายออกกฎหมายบังคับมาว่าต้องใส่นะประธานาธิบดียังเหมาตัวเนี่ยมันอย่างเงี้ยนะมันจึงเพิ่มขึ้นเนี่ยมันอย่างเงี้ยเนี่ยสหรัฐกับบราซิลเป็นอันดับหนึ่งกับอันดับสองมันเพราะอย่างเงี้ยเพราะมันดื้อมันประมาทมันไม่ยอมปฏิบัติธรรมมันบ่เอาเสียงทำกำจัดโควิดไปปฏิบัติน่าจะไม่ได้ยินเนาะเอาผมจ้างว่าอีกเด้อได้ยินเนี่ยมันแบบเปิดพ่อเฟซของเฮารายการของเฮานี่มันกระจอกงอกง่อยนั่นกระจอกงอกง่อยไปถึงหูถึงตาเขาเปิดพ่อถ้าเขาเปิดพ่อนี่มันแน่เนอะมาแน่เนอะอาจจะลดลงก็ได้เนอะสหรัฐอาจจะลดลงอะไรนะบราซิลอาจจะลดลงถ้าประธานาธิบดีได้ฟังเสียงธรรมกำจัดโควิดไม่ใช่ว่าฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะฟังแล้วพอปฏิบัติตามนะบางทีมันแน่นะบางทีอาจจะเปิดหันแล้วก็ได้เนี่ยอาจจะเปิดหันเฟซของรายการเสียงธรรมกำจัดโควิดแล้วก็ได้เพราะมันไปทั่วโลกแล้วแต่แบบปฏิบัติตามมาเชื่อบอกฟังมันถึงมีเป็นธรรมดาสถาญาติโยมทั่วโลกนี่นะพระพุทธเจ้าเพิ่นแบ่งประเภทของคนไว้4 อย่างนะ4 ประเภทเหมือนดอกบัว4 เหล่านะที่ว่ากันบ่อยๆเนาะเหมือนกับดอกบัว4 เหล่านะประเภทที่1นี่มันถึงโวยเนียนแนกกันหูข่าวกันได้ฟังได้ยินได้ฟังทำกรรมเดียวดาละมาถึงไปแล้วมัดเอาละมาถึงได้ละประเภทที่2นี่ก็ประเภทที่2เนาะประเภทที่2นี่ต้องฟังก่อนเนอะต้องฟังต้องปฏิบัติก่อนนะแต่เว้ยเพิ่นเปรียบเหมือนกับดอกบัวที่ปิ่มน้ำอาจจะสัก2-3 วันมันก็จึงจะสดขึ้นมาบนน้ำแล้วก็จะบานต่อไปในวันที่4ที่5ของวันที่1นี่มันอยู่บนน้ำอยู่แล้วหรอเหมือนกับดอกบัวที่มันอยู่บนน้ำอยู่แล้วพอถูกแสงพระอาทิตย์มันก็บานแล้วถูกแสงแดดน้อยเดียวก็บานนะเพราะมันอยู่พ้นน้ำแล้วดอกบัวที่พ้นน้ำขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าอุคติตันยูหลอดบุดาเศษอันที่2วิปจิตันยูนี่ก็ยังบอกอยู่ผิวน้ำปิ่มเมื่อวานนะปิ่มน้ำแค่สัก2-3 วันก็สดขึ้นมาละ4 วัน 5 วันกับเบิ่งบานละโดนแสงลมแสงแดดโดนแสงลมแสงแดดคราวนี้ประเภทที่3ในยะภาษาบาลีว่าในยะนี่หมายถึงว่าคนที่แนะนำได้สอนได้พอจะอบรมฝึกได้พวกนี้นะพอจะฝึกลมได้อบรมได้ต้องใช้เวลาอยู่เนอะต้องใช้เวลาอยู่เมินก่อนเนอะเหมือนดอกบัวที่อยู่ในน้ำอยู่มันยังมาขึ้นมาผิวน้ำเถอะเหมือนก็ดอกบัวที่มันอยู่ในน้ำอยู่เนี่ยมันจะขึ้นมาก็แหมหลายวันแหมหลายวันอยู่ไม่ใช่ว่าวัน2 วันเหมือนกับดอกบัวที่ปิ่มน้ำหรอกอันนี้ต้องสอนต้องอบรมต้องเอามาฝึกปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน
เออเอาถึง3อย่างนะกรรมฐาน3อย่างคือ1ฮือเฮาฮือห้ำฮือเฮียน84,000 วัธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎกนะนั่นนี่เป็นหมู่ประเภทที่3เนี่ยต้องเฮียนพระไตรปิฎกเฮียนธรรมะเป็นเรียกกันว่าขันธทุระหมู่นี้ขันธทุระต้องศึกษาห้ำเฮียนพระไตรปิฎก84,000 พระธรรมขันธ์เฮียนไปติ๊กนี่ประเภทที่1ประเภทที่2ใกล้เข้ามาน้อยก็เรียกว่าหมู่สมถกรรมฐานหมู่สมถกรรมฐานนี่ก็เอาแล้วเนอะนั่งไปปฏิบัติไปกำหนดไปบริกรรมไปนับไปนะระลึกตัวพ่องนี่นะอันนี้มาหัวเมื่อใดมันจะได้เอาจิตสงบอย่างเดียวทำให้จิตสงบอย่างที่มันจะมาทำให้จิตสงบเอาทำไปเถอะบริกรรมการนับการระลึกตามกายนะบริกรรมะนัยยะคณนานัยยะอนุสรณานัยยะทำไปเถอะหวังอย่างนั้นหมู่นี้ใจเย็นหมู่นี้แผ่นดินเย็นนั่งทำสมาธิไปแล้วแต่มันจะเกิดแล้วแต่ปัญญาจะเกิดแล้วแต่สมาธิจะเกิดหรือไม่เกิดก็ไม่สนใจทำไปติ๊กๆหมู่นี้สมถกรรมฐานหรือว่าสมถธุระหน้าที่ทางด้านการทำความสงบจิตประเภทที่2เป็นเรียกว่าเป็นหมู่สายอ้อมเป็นกรรมฐานสายอ้อมเรียกว่า indirect meditation ว่ามาหลายเดือนละ ว่าย้ำแถมอันที่ไอ้ที่1ตะกี้นั่นนะประเภทที่1นั่นมันเรียกว่า super indirect เนอะโอ้ยมหาอ้อมเลยล่ะทำยันไปเถอะโอ้เหมือนกับมหาชนกว่ายน้ำแล้วนะว่ายไปติ๊กๆมาหันฟังว่ายไปติ๊กๆมีความเพียรนะหมู่นี้มีความเพียรประเภทที่3เรียกว่าวิปัสสนาธุระวิปัสสนาธุระเนี่ยสายตรงก็เรียกว่า direct meditation เรียกว่าสายตรงวิปัสสนาธุระสายตรงอย่างไรพิจารณาเอาเลยเข้าฌานที่1ก็ยกหัวข้อขึ้นมาที่ตกเสร็จแล้วก็วิจารณ์เลยพิจารณาตีความหมายอธิบายความทำความเข้าใจใจโยนิโสมนสิการใจอย่างนั้นนะถ้าในอิทธิบาท4ก็ข้อสุดท้ายอะไรสะอย่างเนี้ยเอาใจวิมังสาเลยต้องพิจารณาอันนี้เรียกว่าสายตรง direct meditation วิปัสสนากรรมฐานแต่ว่าวิปัสสนากรรมฐานคือกรรมฐานการทำเพื่อให้เกิดปัญญาญาณหรือเกิดความรู้เกิดความเข้าใจในทันทีทันใดนั่นแหละว่าต้องไปนั่งรับหูรับตาพุทโธพุทธาสัมมาระหังต้องหนอยุบหนออึ้งเครียดอะไรอย่างละพิจารณาเลยสายตรงเลยเวลานั่งว่าต้องรับหูรับตามึนตาโมกอย่างหลวงพ่อพุทธทาสว่านะหลวงพ่อพุทธทาสเพิ่งจะทำอย่างเงี้ยหลวงพ่อพุทธทาสนะเพิ่งจะทำอย่างเงี้ยทำวิปัสสนาสายตรงมันต้องไปรับตามันต้องไปพุทโธพุทธาสัมมาระหังต้องหนอยุบหนอหมู่นี้เป็นน้ำชาล้นถ้วยว่ะหลวงพ่อพุทธทาสว่าหมู่สมถกรรมฐานนี่นะเนี่ยไปเถอะเป็นน้ำชาล้นถ้วยต้องวิปัสสนาเลยหลวงพ่อพุทธทาสว่าวิปัสสนาสายตรงทำแค่เอาลมหายใจเข้าลมหายใจออกเลยนะทำแค่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกทุกระยะเนี่ยต้องมีวิปัสสนาตัว
ไม่ใช่ว่าเนี้ยบ่ได้ไม่ใช่ว่าลมหายใจเข้าหายใจออกบ่ได้ไปพอใน15 ขั้น16 ขั้นอานาปานสติ16 ขั้นฉบับสมบูรณ์ของหลวงพ่อพุทธทาสเอาดูไปดูมาวัดเวลาเว้ยขออภัยเนอะเอาเนี่ยวันนี้มาทบทวน3 อย่าง direct indirect แล้วก็ super indirect ปัญจกปัญใจให้กับคณะสัทธาญาติโยมทั้งหลายมีความสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมมโนรสปณิธานทุกท่านขอเจริญพร
สมไว้ในใจให้ทุกตรงอุรากลับเสน่หาไขว่คว้าช่างน่าเสียดายใกล้หลุดพ้นต้องมันฝึกฝนทนเอาช่วยให้เราพ้นการเกิดแก่เจ็บตายพระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมบรรยายไตรลักษณ์ให้ยายอนิจจังทุกขังอนัตตาผู้ใดหลีกพ้นยังคงเวียนวนด้วยผลจากการกระทำทุกชีวิตถูกลิขิตตามกฎท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 100ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมก็จะภูมิต้านทานทางใจทางจิตกิเลสมันก็คือเชื้อโรคถ้าเราของจริงแข็งแกร่งแข็งแรงจริงกิเลสมันก็หักเราไม่ได้เหมือนภูมิต้านทานทางร่างกายนั่นแหละถ้าเราแข็งแกร่งแข็งแรงจริงภูมิต้านทานทางกายเรามีจริงเชื้อโรคไวรัสมันก็หักร่างกายนี่ไม่ได้ตัวเก่าๆที่เคยเจอมาแล้วเขาก็มีวัคซีนฉีดเข้าไปก็มีภูมิต้านทานให้แก่เชื้อโรคชนิดนั้นตอนเราเป็นเด็กพ่อแม่ก็พาไปฉีดวัคซีนหรือบางคนมีตรงต้นแขนเขาเรียกว่าปลูกฝีป้องกันโรคฝีดาษเดี๋ยวนี้ไม่เจอมันมีวัคซีนป้องกันแต่ถ้าตัวใหม่ๆมาในปัจจุบันก็ยังหาวัคซีนป้องกันยังไม่ได้เพราะมันมาแปลกมันมาใหม่แต่ในใจของเราเนี่ยมันคงไม่มีมาใหม่แล้วในใจก็มีจิตที่มีภูมิต้านทานกิเลสตัวใหม่ๆคงไม่มีนอกเหนือจากโลภะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาอุปทานนั่นก็จะเป็นตัวเก่าๆดั้งเดิมนี่แหละถ้ามันมีตัวใหม่ๆเพิ่มมาอีกสักตัวหนึ่งนี่ก็คงจะต้องคิดกันหนักเหมือนตอนที่เชื้อโรคตัวใหม่นี่มาเนี่ยเอาวงการแพทย์ก็ตั้งหลักไม่ทันเพราะไม่เคยเจอ
แต่กิเลสตัวใหม่ๆคงไม่มีมาอีกคงไม่มีแล้วละมันก็มีอยู่เท่านั้นเป็นดั้งเดิมมีอยู่เท่านั้นนะหลักๆก็โมหะโทสะโลภะอวิชชาตัณหาอุปทานที่มันมีอยู่ก่อนอันนี้เป็นของดั้งเดิมของเก่าและมันก็ผลักดันให้เราเป็นธาตุผลักดันให้เราแสดงออกตามแต่มันต้องการไปในสัดส่วนไปในสัดส่วนที่เป็นอกุศลจะเป็นส่วนมากเพราะต้องเป็นอกุศลโดยทั้งสิ้นตลอดสายเพื่อที่เราท่านทั้งหลายจะได้มีพืชเชื้อในการเกิดต่อไปนะจะได้มีพืชเชื้อจะได้มีเชื้อเกิดอย่างต่อเนื่องนะเชื้อเกิดจะได้มีอย่างต่อเนื่องเขาก็ชี้นำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายหรือเราท่านทั้งหลายแสดงออกไปตามแต่อำนาจการของจิตในฝ่ายอกุศลเนี่ยเรียกว่าธรรมะสายเกิดหรือจิตชั้นตัวหรือธรรมะสายดำสายมารนี่มันอยู่ในใจของเราผลักดันให้เราทั้งหลายแสดงออกในสัดส่วนที่เป็นอกุศลเพื่อที่จะเพิ่มเติมนะพืชเชื้อของอกุศลจิตของอนุสัยกิเลสนะให้มีกำลังมันก็มีกำลังแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกันถ้ามันไม่แข็งแกร่งไม่แข็งแรงเพียงพอเนี่ยพวกเราก็จะชี้นำจะผลักดันพวกเราก็ไม่ได้แต่มันชี้นำได้ผลักดันได้ก็เพราะว่าจิตตัวนี้มันมีกำลังเนี่ยทำให้เราต้องแสดงออกความคิดในการกระทำคำพูดต่างๆมันจึงเป็นอกุศลได้ภายใต้เนี่ยภายใต้การชี้นำผลักดันให้เกิดการแสดงออกที่เป็นอกุศลเพื่อเพิ่มเติมพืชเชื้อของวัฏจักรจิตให้มีกำลังให้เราทั้งหลายจะได้ไปต่อในภูมิอื่นภพภูมิตึงอื่นๆนอกเหนือจากมนุษย์นี้นะในสัดส่วนที่ภพภูมิต่างๆที่มีไว้รองรับให้สัตว์ไปเกิดแต่ธรรมชาติก็ให้โอกาสของธรรมสายดับมีอยู่เป็นธรรมที่ตรงกันข้ามกับธรรมสายเกิดฝ่ายมารก็ส่งเสริมให้เรากระทำความชั่วในสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมสายดับก็มีอยู่ในใจเช่นเดียวกันนะมีอยู่ในใจเราเช่นเดียวกันอยู่ด้วยกันนี่แหละนะเรียกว่าธรรมสายดับนะธรรมชั้นต้นนะธรรมชั้นต้นอยู่ด้วยกันในองค์รวมเดียวกันเรียกว่าเรานะเรียกว่าเรา
ในบางโอกาสผู้บรรยายก็จะแยกแยะให้เห็นว่าเรานั่นน่ะมีสองส่วนหนึ่งเป็นธรรมสายเกิดเรียกว่าตัวส่วนหนึ่งเป็นธรรมสายดับเรียกว่าต้นหนึ่งตัวเกิดหนึ่งต้นดับรวมเรียกว่าเราหนึ่งเราแยกเป็นสองส่วนคือหนึ่งตัวเกิดหนึ่งต้นดับทำสายเกิดพวกเราคุ้นเคยอย่างมากเนี่ยทำสายเกิดโลภะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาอุปทานกิเลสการกระทำกรรมต่างๆพวกเราคุ้นเคยเป็นอย่างดียิ่ง เป็นอย่างเยี่ยมเป็นอนุรักษ์นิยมดีเด่นต้องการให้จิตในฝ่ายที่เป็นอกุศลชั้นตัวอย่างนี้อยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาเราคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งไม่ต้องบอกไม่ต้องซ้อนก็ทำเป็นเพราะเราคุ้นเคยมาโดยตลอดเป็นธรรมสายเกิดลำดับดำเนินแล้วปรุงแล้วแต่งแล้วกระทำการแล้วออกมาแล้วทางระบบคิดพูดทำแล้วสมบูรณ์แล้วแสดงออกสมบูรณ์แล้วด้วยกรรมนั้นมีของดีที่เขาแถมให้เขาจะแถมให้มีความสุขให้บ้างแต่ว่าสุขดิบสุขก็ยังไม่สุขจริงๆสุขแบบลังเลสุขแบบคลางแคลงสงสัยสุขแบบมีนัยยะเหมือนรู้ว่าให้เราสุขนิดๆหน่อยๆแต่นั่นแหละคือเหยื่อ คือเหยื่อให้เรากินแต่เรากินแล้วเราก็ไม่โปร่งใจทั้งหมดกินแล้วเราก็กินแล้วก็อยากกินอีกกินแล้วก็ไม่เคยอิ่มสักทีมันเป็นอะไรมันทำไมไม่อิ่มสักทีพยามารป้อนให้สรรพสัตว์ทั้งหลายกินซะจนเพลิดเพลินแต่กินแล้วก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันยังไงกันนะอันนี้มันเหยื่อหรือเปล่าหรือว่าพยามารให้เราด้วยความรักความปรารถนาดี ด้วยความจริงใจทำไมป้อนให้กินกามเกียรติให้แก่เราหรือโลกธรรม8ให้เราหลงเพลิดเพลิน จนเราคุ้นเคยทั้งหลายคุ้นเคยและเป็นวิถีชีวิตไม่อาจจะพรากจากกามเหล่านี้ได้ เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่หอมหวานแต่จริงๆมันหวานแต่ภายนอกข้างในมันขมมันโคตรขมและที่สุดท้ายมันก็ผุดโผล่ออกมาได้เราก็รู้ความจริงว่าที่แท้แล้วมันคือทุกข์ดีๆนี่เอง ที่แท้แล้วมันก็คือสภาวะทุกข์สภาวะทุกข์ของจริงๆนี่เองในบอกว่าหอมหวานที่แท้ก็คือสภาวะทุกข์นี่เองทุกข์ก็เกิดขึ้นในที่สุดหลังจากที่สุขดิบแล้วทุกข์ก็เกิดขึ้นในที่สุดความวิตกกังวลความห่วงหาอะไรอาวรณ์
นะความเครียดแค้นชิงชังความอึดอัดขัดเคืองความเหนื่อยหน่ายท้อแท้ความเบื่อความกลุ่มความเซ็ง มันก็ทุกข์ดีๆนี่เองแม่กรอบข้างนอกจะหวานแหววข้างในขมปีเลยมันเป็นซะอย่างนี้นี่คือเหยื่อสุดท้ายเราก็รู้ว่าโอ้หลงเสพสัมผัสอยู่ตั้งนานที่แท้มันก็คือเหยื่อดีๆนี่เองติดเบ็ดแล้วนะเราติดเบ็ดติดเหยื่อพยามารติดแล้วติดอีกไม่รู้จะหลุดลอดออกไปจากวังวนนี้ได้อย่างไร ไม่ง่าย แต่วันนี้เรามีโอกาสแล้วเราจะออกอย่างไรก็เดินตามที่พระพุทธเจ้าสิตรัสรู้แล้วเนี่ยเดินตามพระพุทธองค์นั่นคือทางออกจากวัฏฏะสงสารนั่นคือทางออกเดินตามพระพุทธเจ้าเป็นทางออกเนี่ยออกจากธรรมสายเกิดถ้าเราไม่เดินตามเส้นทางที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เราก็ยังอยู่ในธรรมสายเกิดนะสายเกิดเราก็รู้แล้วว่าข้างหน้ามันคือไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่สิ้นสุดไม่รู้จะไปสุดตรงไหนเนี่ยท่านเรียกว่าวัฏฏะสงสารการเวียนตายเวียนเกิดเราจะออกจากวังวนนี้ด้วยตนของตนเองที่มีกำลังของพละนี่โดยตัวของตัวเองมันไม่ไปข้างนอกมันเข้าไปข้างในวนเข้าไปอยู่ในวัฏฏะสงสารเราจะต้องออกด้วยตนของตนเองจึงมีคำว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนฟังให้ดีคำนี้ลึก ใครลองพึ่งตัวมันไม่เคยพึ่งได้นะพึ่งตนได้อย่างเดียวตนอยู่ที่ไหนก็บอกเมื่อกี้นี่แล้วตนมันอยู่ในเราตนอยู่ในตัวตนอยู่ในเราอยู่ร่วมกับตัวแต่เป็นธรรมะคนละชนิดกันอันหนึ่งเป็นธรรมสายเกิดตัวโลภะโทสะโมหะอวิชชาอีกฝ่ายหนึ่งเป็นธรรมสายดับตนศรัทธาความเพียรสติสมาธิตนแห่งปัญญาพละนี่เองพละนี่เอง อะไรอีกพละห้าอินทรีย์ห้าอยู่ในใจเรานี่แหละอยู่ในใจเรานี่เย็นในไม่มีโต้ตอบสอบผ่านสบายฝึกจิตภายในได้มรรคคงธรรมสร้างสมบารมีมิให้ตกต่ำสภาวะธรรมสองนำชีวิตโกรธหลงปลงอนิจจังวางลงทุกสิ่ง
เมื่อจิตเรานิ่งเห็นธรรมทันทีแจ่มแจ้งรู้จริงพร้อมวิหารสี่จุดหมายเรามีอยู่ที่นิพพานทุรธรรมนำพ้นล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนัสสิ ทบทวนกันอีก องค์โพธิญาณประทานให้เราจับโลก ต้องตอกย้ำกันอยู่ตลอดเวลา เพื่อสร้างความเคยชินให้เกิดเป็นบรรทัดฐานของใจ วันนี้เราก็ทบทวนนะให้แก่กัลยาณมิตรสำหรับการขับเคลื่อนนะกำลังของจิตที่มีองค์ประกอบ อันเป็นวาระแห่งชีวิต ที่เราจะต้องเร่งทำความเพียรเพื่อความสมบูรณ์ถึงพร้อมของพละด้วยอุบายวิธีต่างๆท่ามกลางความหลากหลายเราก็เลือกเฟ้นเอาว่าเสื้อผ้าเบอร์ไหนใส่แล้วพอดีร่างกายของเรา ก็คือข้อวัดปฏิบัติอย่างไรที่เราถือปฏิบัติแล้วมีคำตอบอยู่ในใจไม่ต้องมีใครมาบอกเราก็รู้ของเราว่าใช่หรือไม่ใช่เป้าหมายสำคัญของพวกเราเพื่อมีความเร่งด่วนในปัจจุบันของการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เราจะทำอย่างไรให้พระมีกำลังแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้นพละก็คือกำลังภายในเป็นข้อมูลจิตที่อยู่ในใจของเราทำยังไงที่จะให้พระมีกำลังแข็งแกร่งมากขึ้นมีอุบายวิธีอย่างไรที่เราจะต้องเลือกเฟ้นแล้วก็เร่งทำความเพียรเราศึกษาเราอ่านเราฟังมาก็เยอะมากแต่เราจับหลักอะไรได้สักอย่างหนึ่งแล้วหรือยัง
ที่สั้นๆนะแล้วเป็นบรรทัดฐานอยู่ในใจของเราตลอดเวลาทำให้ได้อย่างต่อเนื่องให้สมประโยชน์กับการที่เราได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของกายยาววาหนาศอกคืบนี้ใส่ชื่อสมมุติเข้าไปว่านายนางสาวเราจะบริหารกายนี้ให้สมประโยชน์ให้ได้ประโยชน์สูงสุดช่วงระยะเวลาที่สั้นไม่กี่10 ปีสำหรับการได้มีความเป็นเจ้าของกายมนุษย์เราจะบริหารอย่างไรไปทิศทางไหนตามแต่สัญญาตามแต่ล่องรอยก็บริหารไปในชั้นตัวธุระโลกธุรกิจหน้าที่การงานในชั้นตนธุรธรรมจะล้วนแล้วแต่ต้องใช้กายมนุษย์เป็นตัวแสดงออกภายใต้แรงขับกำลังขับของการชี้นำโดยจิตชั้นตัวและชั้นตนชั้นตัวนั้นเราคุ้นเคยมากไม่ยากแค่ไหลตามกระแสสัมผัสทางทวารต่างๆง่ายๆไหลไปตามกระแสสัมผัสมีบทให้เล่นเยอะรักโลภโกรธหลงกินกามเกียจโกงโลกธรรม8แค่ไหลไปตามกระแสสัมผัสก็สมประโยชน์ของธุระโลกชั้นตัวแต่กายมนุษย์นี้ไม่ได้เพียงแค่ชั้นตัวหรือธุระโลกมีมากกว่านั้นสามารถที่จะปรุงใช้ในการปรุงเพื่อให้ได้กุศลผลบารมีในชั้นตนทำสายดับแล้วก็ได้ข้อมูลจิตได้กำลังของพละได้ศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาที่มีกำลังสูงมากขึ้นละเอียดเข้มข้นมากขึ้นถ้าชั้นตนมีกำลังมากชั้นตัวก็อ่อนกำลังลงการชี้นำมันขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลจิตฝ่ายไหนในใจเราใครตัวหรือตนมีอำนาจการมากกว่ากัน
เราอยู่ในธุระโลกอยู่ในอนามัยของจิตชั้นตัวยิ่งวันเวลานานมากเท่าไหร่จริงอยู่เราได้ผลประโยชน์โลกในขณะเดียวกันจิตที่เกิดสอดคล้องกับธรรมชั้นตัวนั้นก็คือจิตในฝ่ายชั้นตัวจิตเป็นธรรมสายเกิดอันได้แก่โลภะจิตโทสะจิตโมหะจิตอาสวะสังโยชน์ต่างๆแรงดึงดูดเชื่อมโยงที่จะให้สัตว์คือเราทั้งหลายผู้แสวงหาจุดเกิดคือแสวงหาจุดเกิดไปทั่วมีข้อมูลในการขับเคลื่อนไปหยุดอยู่ลงณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งในวัฏสงสารนี้โดยชั่วคราวแล้วก็ไปต่อเพราะว่ามีแรงขับเคลื่อนของจิตที่มีตัวประกอบนี่เองนำพาไปไม่รู้เบื้องหน้าจะไปไหนไปดีไปร้ายไม่รู้ไปภพภูมิที่หยาบกลางละเอียดไม่รู้เป็นไปตามแต่เหตุและปัจจัยเป็นไปตามข้อมูลในภายในที่เราเป็นผู้สะสมใครไม่ได้มาสะสมให้เราไม่มีใครอยู่แล้วเดินผ่านมาโยนทุกข์ใส่หน้าเรามีข้อมูลของความทุกข์อยู่ก่อนเหตุปัจจัยภายนอกเป็นเพียงแค่ปัจจัยในการส่งเสริมให้ทุกข์ภายในของเรากำเริบแสดงพลังขึ้นมากายมนุษย์นอกจากใช้สำหรับสร้างสรรค์การแสดงออกสำหรับทำสายเกิดแล้วเวลาแสดงออกมีจิตเกิดสอดคล้องกันทั้งภายนอกและภายในก็จะได้ข้อมูลของการเกิดของการอยู่ต่อในวัฏสงสารเราเบื่อหน่ายเราเหนื่อยเราทุกข์เราอยากจะออกจากเกมออกยังไม่ได้เพราะเรายังไม่พร้อมยังไม่เจอจุดที่จะนำพาสรรพสัตว์ออกจากวัฏสงสารเราเวียนตายเวียนเกิดในภพภูมิต่างๆก็มีเหตุมีปัจจัยในการผลักดันให้เป็นไปอยู่ในภาวะฐานะต่างๆก็ให้เป็นไปอย่างนั้นอยากหยุดอยากออกจากเกมเหนื่อยเหลือเกินออกยังไม่ได้ในวัฏสงสารนี้มีช่วงจังหวะที่ดีมากที่สุดสำหรับสัตว์ที่ต้องการที่จะพ้นไปจากวังวนแห่งวัฏจักรแห่งทุกข์ในช่วงเวลานั้นดีมากที่สุดก็เป็นช่วงสมัยที่เราจะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ธรรมชาติให้โอกาสเสมอให้แก้ตัวโดยการปรับตัวออกไปสู่ตน
นี่ได้โอกาสแล้วแต่เบื่อหน่ายในวัฏฏะมากอยากจะต้องมีวันเวลาสักครั้งหนึ่งได้มาเกิดเป็นมนุษย์อย่างที่พวกเราทั้งหลายกำลังมีภาวะมีฐานะเป็นมนุษย์อยู่ในขณะนี้พร้อมที่จะฝ่าวงล้อมของวัฏฏะนานาจิตในธรรมสายเกิดที่ล้อมกรอบสัตว์อยู่สัตว์พร้อมหรือไม่สัตตานังพร้อมหรือไม่แต่พร้อมก็ลุยกันเลยออกได้ในยุคสมัยที่มีพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้และได้เจอพระพุทธศาสนาและมีกายเป็นมนุษย์แล้วได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ฟังธรรมจากกัลยาณมิตรแล้วเกิดศรัทธาเงียบโสดสดับฟังแล้วเกิดศรัทธาแล้วรู้สึกว่าใช่แล้วก็ลงมือปฏิบัติปฏิบัติก็ยังดูว่าปฏิบัติอะไรแต่ปฏิบัติยังไม่เข้าข่ายของอริยมรรคมีองค์8ที่พระบรมศาสดาได้ตรัสรู้แล้วเฉียดไปเฉียดมาก็ยังออกไม่ได้เพราะไม่ตรงเป้า ไม่ตรงจุดต้องพอดีอยู่ในคันลองของการดำเนินอยู่ในธุระธรรมที่เป็นมรรคมีองค์8เป็นเหตุด้วยอุบายอย่างไรก็ได้ศึกษาเรียนรู้มาทำอย่างไรก็ได้ให้พละมีความเจริญเติบโตพละเป้าหมายอยู่ตรงนั้นจะอยู่ในกฎในระเบียบในรูปแบบสีสันใดก็ได้ถ้าปรุงแล้วแต่งแล้วโดยอุบายที่แยบคายแล้วยังผลให้พละโตอินทรีย์มีความแก่กล้าแข็งแกร่งแข็งแรงแหลมคมเท่าทันรอบรู้แยกแยะเช็ดล้างลวงลึกถอดถอนอนุสัยอาสวะมีหน้าที่ทำให้พระแข็งแกร่งแข็งแรงในฝ่ายของธรรมสายเกิดก็ไม่ต้องมุ่งเน้นว่าจะต้องทำลายล้างกิเลสอย่างเป็นจริงเป็นจังเพียงแค่แลไปดูบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับมาฝึกฝนตนเองในภายในโยนิโสมนสิการนึกคิดตึกตรองประคองอยู่ในคันลองของเป้าหมายหลักจะทำอย่างไรให้พละโตเหมือนมีแสงสว่างมากๆทำอย่างไรค้นคว้าธรรมวิจัยคิดพิจารณานั่งนิ่ง
ดูลมหายใจ แล้วก็คิดไปว่า วันนี้จะทำอะไร ให้พระมีกำลังจะมีอุบายอย่างไร ให้พระเสริมกำลังของพระในภายใน วันนี้พลาดพลั้งพลาดอะไรไปบ้างเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง ในสถานการณ์นั้นๆทำไมเราจึงควบคุมความคิดการกระทำคำพูดของเราไม่ได้ เราพูดไปแล้วทำไปแล้วปรากฏว่ามีเรื่องมีราวมากมายทะเลาะเบาะแว้งเป็นปัญหาใจเราไม่สบายเลยมันเป็นเพราะอะไรสาเหตุมาจากอะไรทำไมเราจึงไม่ตั้งมั่นได้มากกว่านี้เราพลาดไปแล้วมันมีการขับเคลื่อนของจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะโมโหฉุนเฉียวเกลี้ยวกล่อมขาดความเมตตาวาจาล่วงหล่นเราพูดไม่ดีเลยทำไมเราจึงควบคุมตัวเองไม่ได้นี่เราก็นั่งสมาธิดูลมหายใจเข้าออกพิจารณาสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้เราปฏิบัติธรรมนอนนุ่งขาวห่มขาวเราเข้าไปในห้องครัวโยคีก็นุ่งขาวห่มขาวบางคนก็พูดแซวเรารู้สึกอึดอัดเหลือเกินอยากจะโต้อยากจะตอบเราก็หลุดไปหลายคำเนี่ยทำไมเรามาปฏิบัติธรรมใจเราจึงไม่อาจจะควบคุมการแสดงออกได้เรารู้สึกหมั่นไส้แม่ชีองค์นั้นเสียเหลือเกินรู้สึกเธอจะจ้ำจี้จ้ำชัยแต่เราคนเดียวนี่เราก็พิจารณาหรือว่ามันเป็นวิบากกรรมอะไรกันมาหรือเปล่าทำไมต้องมีเหตุปัจจัยต้องมาเจอแม่ชีองค์นี้โยคีคนนี้หรือแม้กระทั่งพระองค์นี้ มันเป็นสัญญาเป็นร่องรอยที่ต้องมาใช้กันหรือยังไงเราตั้งหลักใหม่ต่อไปเราไม่ต้องคิดว่าเราอยากจะเจอสิ่งดีๆหรอกหรือคำพูดดีๆหรอกเหตุการณ์ดีๆเราต้องคิดเราต้องชอบอยากจะเจอข้อสอบเหลือเกินวันนี้เราตั้งสัจจะแล้วเราจะไม่โกรธเราอยากจะให้ใครมากระทบเราด้วยวาจาด้วยคำพูดด้วยสีหน้าท่าทางด้วยอากัปกิริยามากล่าวตู่ว่าเราผิดอย่างนั้นไม่ถูกอย่างนี้เราอยากเจอข้อสอบเราไม่รู้ว่าใจเราเนี่ยมันยังตั้งมั่นได้เหมือนเดิมหรือเปล่าตอนที่เราซ้อมอยู่เราก็ตั้งมั่นได้ดีตอนนี้เราลงสนามจริงแล้วตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นกระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนเราอยากได้ข้อสอบคอยจดจ่อจดจ้องดูเราพร้อมที่จะควบคุมการแสดงออกของเราเราพร้อมที่เราจะนิ่งในไม่โต้ตอบแล้วก็ก้าวเท้าเข้าไปในห้องครัวเราอยากจะให้เธอแซวเราเหมือนวันก่อนวันนี้รับรองเราจะไม่โกรธเราจะไม่ปริปากเราจะไม่โต้ตอบเราจะยอม
ถึงแม้ว่าเราจะถูกนะเราจะหยุดเราจะเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบนะพอเราเจอข้อสอบเราก็นิ่งได้ในได้เย็นได้หยุดได้เราสอบผ่านนี่นาแสดงว่าเรามีอะไรอยู่ในใจถึงสอบผ่านได้แบบนี้เมื่อเจอข้อสอบในใจของเรานะมีศรัทธาจิตมีความเพียรมีสติมีสมาธิมีปัญญาถ้าไม่มีพละห้าองค์ธรรมกุศลจิตเหล่านี้เราคงจะต้องหลุดเหมือนเมื่อวานแต่วันนี้เราพร้อมแล้วเรามีตนขึ้นหน้าตั้งตนเข้าไว้นี่เราตั้งตนเข้าไปเลยพร้อมสำหรับการรับกระทบทางทวารต่างๆเราต้องการได้นิสัยที่ละเอียดมากขึ้นเราต้องถูกนิสัยต่างๆกระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนเพื่อเป็นบททดสอบแน่นอนการถูกกระทบกระทั่งกระเทือนอย่างนี้เราต้องเสียผลประโยชน์โลกเสียผลประโยชน์ทางความรู้สึกคนก็อยู่กันตั้งมากมายแล้วมาติเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องเสียหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีคนมองหน้าเราก็รู้สึกเสียหน้าเสียราคาเสียความรู้สึกยกมือไหว้ข้อสอบเสียขอบคุณที่ช่วยติช่วยด่าช่วยว่าช่วยแซว ถ้าไม่ได้แบบนี้นะปฏิบัติมาตั้งนานรับรองไม่แข็งแกร่งสมาธิก็นั่งขอบคุณเขาเสียนะที่เขากระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนเราเนี่ยขอบคุณสามีขอบคุณสีภรรยาที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนที่มีอะไรแปลกๆขอบคุณเราได้ข้อสอบอย่างดีเพราะทุกคนมาเกิดอยู่ร่วมกันมาอยู่ร่วมกันมาสอบกันเพราะต่างคนก็ต่างจะต้องขึ้นชั้นไม่ได้มาอยู่กันจนโลกสลายที่ไหนเดี๋ยวก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างมาจากไหนก็ไม่รู้นะมาเกิดเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักมาอยู่ในที่ร่วมงานมาเกิดเป็นพี่เป็นน้องกันต่างคนต่างมาต่างคนต่างมาทำภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาแต่เรามาเพื่อเราต้องการทำนิสัยเราต้องถูกนิสัยของวัฏจักรมันกระทบแล้วเราจะอยู่เหนือนิสัยได้อย่างไรถ้าเรายังสวนกลับแล้วก็นิสัยเดียวกับเขามันก็ไปไม่ถึงไหนก็เป็นนิสัยวัฏจักรเหมือนเดิมเรามีเวลาเราปลีกตนไปอยู่ในป่าเราไม่อยู่กับป่าไม้นะมีเวลาปลีกตนไปอยู่ในป่าไปอยู่กับป่าไม้ป่าไม้ก็ยืนต้นต้นไม้ก็ยืนต้นไม่กระทบเราสักทีให้ลมเย็นเงียบสงบเราก็นั่งสมาธิเจริญภาวนาได้เพราะว่าเงียบสงบดีเย็นสบายใจเราก็สงบนะปฏิบัติก็ได้ฌานนี่ก็ได้พละเราก็ได้กำลังในระดับหนึ่งเหมือนเราฝึกซ้อมอยู่ในโรงยิม
เก่งในโรงยิมในระดับหนึ่งทีนี้เราออกมาเจอของจริงนี่เราก็ต้องใช้พละอีกระดับหนึ่งพละที่อยู่ในโรงยิมนั่นนะพอมาเจอกระทบเข้าทางทวารต่างๆอายตนะเราเปิดนี่มันมาซะมึนเลยไม่รู้มาทิศทางไหนบ้างหูตาจมูกลิ้นกายใจเราก็ยังมีข้อมูลบ้าๆบอๆอยู่ตะบะแตกสู้ไม่ได้เราต้องปรับยุทธวิธีใหม่เพื่อจะลบแทนที่จะไปสู้ในป่าเรามาสู้ในเมืองนี่แหละนะเราก็เข้าป่าเหมือนกันแต่นี่ไม่ใช่ป่าไม้เป็นป่านิสัยโอ้ลบในป่าไม้ก็ได้พละในระดับหนึ่งนะลบในเมืองก็ต้องใช้กำลังของพละอีกระดับหนึ่งพละที่เราฝึกในป่าเรามาใช้พละในเมืองนะไม่ทันเหลี่ยมมนุษย์เนี่ยเราออกจากป่ามาโดนพวกมนุษย์มันหลอก เราก็มาเจอป่านิสัยเนี่ยป่าหรือเปล่าเนี่ยป่านิสัยดูแวดล้อมโมโหนิสัยแต่ละคนยังเผลอไม่ได้โดนเสียหน้าเสียราคาโดยเฉพาะเสียผลประโยชน์เนี่ยเสียเงินเสียทองนี่มันเจอบ่อยเจอป่านิสัยเพราะเราไม่เท่าทันป่านิสัยแล้วก็คลุกคลีปะปนอยู่กับนิสัยของวัฏจักรโลกมันก็กระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนเราเข้าป่าไม้มันก็โดนกิ่งไม้บาดบ้างเฉียดบ้างเล็มบ้างเท้าก็ไปเจอนู่นเจอนี่มาในป่านิสัยก็เจอกระทบต่างๆผลประโยชน์เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายมายาสาไถสารพัดป่านิสัยนี้เราก็ต้องปรับกลยุทธ์ในการสู้แล้วเราใช้สมถะสู้อยู่ในป่าไม้ก็ได้อยู่แต่มาอยู่ในป่านิสัยเดี๋ยวต้องปรับกำลังลบของเราใหม่เปิดยุทธการใช้ยุทธวิธีที่แหลมคมมากกว่าเดิมยุทธวิธีที่ว่านี่คืออริยมรรคมีองค์8อันนี้ไม่ใช่ธรรมตั้งรับเป็นธรรมลุกเป็นธรรมที่เปิดยุทธการเรียกว่าพร้อมที่จะเพิ่มกำลังของพละที่มีกำลังสูงมากขึ้นเราก็ต้องรู้จักสู้คู่ต่อสู้เราอยู่ในป่าไม้เราก็สงบระงับนิวรณ์พอไหวอยู่แต่เจอลูกพี่ของนิวรณ์ก็ให้เจอโทสะจิตโลภะจิตโมหะจิตเราก็หงายหลังทุกทีเพราะนั้นเราต้องปรับกำลังเพราะเรารู้แล้วว่าเราจะต้องสู้กับใครเราจะเอาอะไรไปสู้เนี่ยเราจะต้องเอาพละที่มีกำลังสูงเนี่ยไปต่อกรกับอนุสัยสิกิเลสอาสวะกิเลสนี่แล้วถ้าเราสู้ทีละทุกตัวเราก็คงสู้ไม่ไหวกำลังลบของเขาก็ไม่ธรรมดาไม่งั้นเราจะยกย่องแม่ทัพเขาว่าพญามารมารคือกิเลสกิเลสมารเพราะเขามีเพื่อนมารหลายกลุ่มหลายกวนกว่าจะเข้าไปจัดการกับกิเลสมารเราก็ต้องเจอสังขารมารป่อแปรไม่หวาดไม่ไหวจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ กำหนดเจริญนั่งสมถะก็โยกไปโยกมาอยู่ไม่ไหวแล้วสังขารไม่ให้กิเลสนะสังขารมารสารพัดใช่ไหมเราจะสู้เนี่ยจะแหวกวงล้อมของมารออกไปสู่ทำอันเกษมเนี่ย
เราจะต้องเจออะไรบ้างเรารู้จักเขาแล้วหรือยังนะรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนะแต่เราไม่เคยรู้ตื้นลึกหนาบางของกิเลสเลยว่ามันเหลี่ยมเยอะขนาดไหนแล้วก็เอาทำทื่อๆเนี่ยไปสู้กับมัน มันก็กระแทกหงายหลังเราก็ออกไม่ได้สักทีเข้าใจไหมออกจากวัฏสงสารไม่ได้สักทีไอเราอยากจะออกจากเกมเต็มทีแล้ววิธีการที่จะออกไปเนี่ยมันต้องมี โชคดีที่เรามาเจอพระพุทธศาสนาพระบรมศาสดาตรัสว่าเป็นทางสายเอกสายเดียว ไม่มีสายอื่นนะทางสายเอกสายเดียวคือสายของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไปปฏิบัติธรรมอยู่สายไหนไม่รู้จักรู้แต่สายเดียว คนมาถามผู้บรรยายยกธรรมถ้าปฏิบัติกับพระอาจารย์อะไรอยู่สายไหนงงเหมือนกับคำถามเนี่ยไม่รู้จักมีสายเดียวสายของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตัดไว้ชัดเจนว่าเอกยมัคโคปฏิปทาทางสายเอกสายเดียวสายนี้แหละจะแหวกวงล้อมของพญามารนี่ทางสายเอกสายเดียวเนี่ยโชคดีมาเจอพระบรมศาสดาไอ้เราก็จะปฏิบัติเนี่ยเราต้องรู้จักกองทัพฝ่ายมารมันมีอะไรบ้างที่เราเห็นตัวเด่นๆชัดๆเลยเนี่ยสงสัยต้องเล่นกับทัพหน้าของมารทัพนี้ก่อนอันดับแรกทัพอื่นใจเย็นๆไม่ต้องไปต่อกรกับเขาหรอกพละของเรายังไม่แข็งแกร่งพอที่จะไปสู้กับเขาเนี่ยพละของเราในระดับของสมถะเราจะได้ฌานระดับไหนกองทัพมารมันก็หั่นกันหงายหลังมาแล้วนะนักรบของพระพุทธเจ้าหลายรูปหลายนามล่วงไม่เป็นท่านะพอเจออนุสัยกิเลสเข้าไปเจอทับหน้าของพญามารคือจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะอันนี้คือทับหน้าของพญามารเนี่ยทับใหญ่ทับหลวงมันยังเรายังไม่เจอมันอยู่ข้างในนะอนุสัยอาสวะนะโอ้ของเขาก็มีกำลังลบหน้าดูเหมือนกันไอ้เราลบแต่ท่าเดียวกำลังลบเราไม่ปรับยุทธวิธีในการสู้เลยเราก็บอกว่าวิธีการนี้คือมรรคแล้วนะสมบูรณ์แล้วยังถ้าเป็นมรรคที่สมบูรณ์จะต้องพละจะต้องแข็งแกร่งแข็งแรงรวดเร็วแววไวนะเท่าทันและเบียดต้องมีกำลังเบียดความเร็วสูงมากเบียดคือมันสู้กันอยู่ในใจของเราพละนั้นต้องมีกำลังเบียดจนอนุสัยหรือจิตในฝ่ายมานั้นวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันก็คือมันวิ่งขึ้นสู่วิถีจิตไม่ทันถ้ามันวิ่งขึ้นสู่วิถีจิตก่อนมันก็ควบคุมการแสดงออกได้มันสั่งการแสดงออกเหมือนคนกระทำความผิดกระทำกรรมทำไมถึงไปทำร้ายเขาทำไมถึงไปฆ่าเขาแล้วก็บอกผมบันดาลโทสะโกรธจิตฝ่ายไหนล่ะโกรธทำสายมารทำสายเกิดมันขึ้นสู่วิถีจิตแล้วผลักดันให้เกิดการแสดงออกเอาแล้วสติสมาธิปัญญาไปไหนกันนั่งสมาธิมันตั้งนานเป็นปีๆแล้วทำไมตะบะแตกทีเดียวเลยทนไม่ได้เสียผลประโยชน์เขามาว่าเราเนี่ยเขามาติมีอัตตาตัวกูด้วยเหรอเนี่ยในปฏิบัติมาตั้งนานปฏิบัติไปอัตตางอกงามอย่างนี้เหรอยิ่งปฏิบัติไปอัตตาตัวกูพอกขึ้นพอกขึ้นใครมาแตะไม่ได้
นะตัวในขึ้นตัวในก็คือจิตที่มีตัวประกอบขึ้นเพราะนั้นเราฝึกนี่จิตที่มีตนประกอบจะต้องแข็งแกร่งแข็งแรงเราต้องได้ตนไม่ใช่ได้ตัวพอได้ตัวมากขึ้นมันก็ได้อัตตาตัวกูมากขึ้นเพราะนั้นเราฝึกให้พละมีกำลังมากขึ้นด้วยอุบายอย่างไรจะต้องให้เกิดอนัตตาตนแข็งแกร่งแข็งแรงตนมีกำลังมากขึ้นจะเข้าสู่ภาวะความเป็นอนัตตาคือมันจะลดอัตตาตัวกูลงโดยอัตโนมัติมานะมันก็ลดลงอัตโนมัติทิฏฐิมันก็ลดลงอัตโนมัติสักกายทิฏฐิถือเนื้อถือตัวมันก็ลดลงไปความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ต้องพูดถึงลดลงไปศีลพัตตปรามาสข้อวัดปฏิบัติที่เรียกว่าฟุ่มเฟือยเนี่ยไม่ต้องเอาถ้อยคำไหนละข้อวัดปฏิบัติที่ฟุ่มเฟือยมันไร้สาระกฎระเบียบรูปแบบสีสันอย่าไปถือมันมากหายไปเลยลดหวบลงไปเลยใครมาเขียนใครมาขีดกรอบไว้อย่างนี้อ๋อจิตในฝ่ายอัตตานี่เองมันกรอบไว้ฝ่ายมารทั้งนั้นน่ะที่มันขีดเขียนรูปแบบต่างๆโครงสร้างต่างๆขึ้นมาก็เข้าสู่ความเป็นอนัตตาตนมันว่างเปล่าไม่มีอะไรสักอย่างแล้วไปขีดเขียนทำให้ไปติดข้องอยู่ตรงนั้นข้องตรงนี้เอาบรรจุเข้าไปเสร็จปุ๊บผิดบ้างถูกบ้างเอาถูกเอาผิดเอาสมมุติบัญญัติใส่เข้าไปอีกนี่คืออัตตาตัวกูปฏิบัติแล้วพละโตมันต้องมีอนัตตาตนขึ้นมาอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสัจจภาวะตรวจสอบกันเองเลยเนี่ยกัลยาณมิตรเนี่ยหนึ่งมันเล่าสู่กันฟังเราไม่ได้มาประดิษฐ์ประดอยถ้อยคำให้มันสวยหรูแต่เอาความจริงมาพูดกันณวันนี้เราจะต้องฝึกพละด้วยความเร่งด่วนเป็นวาระของชีวิตแล้วไม่ต้องไปสนใจว่าโลภะจิตโทสะจิตโมหะจิตมันจะเป็นอย่างไรมันจะอยู่ยังไงเขาก็อยู่ของเขามีกำลังขับของเขาตามธรรมชาติธรรมดาเรามีหน้าที่ทำให้เราแข็งแกร่งแข็งแรงคือพละแต่เพียงถ่ายเดียวฝ่ายเดียวไม่ต้องไปห่วงเขาเพราะเราแข็งแรงมากขึ้นเขาก็อ่อนแอไปเองยิ่งเราแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้นตามลำดับเขาก็ลดกำลังลงตามลำดับเพราะนั้นจึงต้องเปิดยุทธการเนี่ยธรรมะปฏิบัติเชิงลุกเราจะนั่งตั้งรับอยู่อย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วเพราะสังขารเขาไม่ได้รอให้เรามาตั้งรับอยู่ตลอดเวลาเราต้องปฏิบัติการเชิงลุกกำหนดหมายไปเลยทำการปฏิบัติการเลยว่าเราจะต้องควบคุมระบบแสดงออกอะไรที่จะไปควบคุมระบบแสดงออกพละห้าพละห้าฝึกทุกวันก็เหมือนนักกีฬาฝึกทุกวันเนี่ยก็แข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ที่อุบายวิธีโดยแยบคายในการฝึกเราฝึกอย่างไรเราฝึกอะไรนี่เราฝึกในโรงยิมหรือว่าเราจะฝึกในสนามจริงนะนักฟุตบอลที่ฝึกซ้อมอยู่ในโรงยิมหรือในสนามฝึกเนี่ยพอไปลงแข่งจริงๆโอ้โหทั้งคนดูคนเสียงโห่เสียงอะไรตื่นสนามวิ่งไม่เป็นก็มีบางทีวิ่งไม่ออกเวลาก่อนจะลงสนามตั้งใจเดี๋ยวจะต้องทำอย่างนั้นให้มันผู้ฟังผู้ชมเขาชื่นอกชื่นใจกับลีลาท่าทางปรากฏว่าลงสนามจริงตื่นสนามเนี่ยก็ผู้บรรยายนี่แหละเป็นนักกีฬามาก่อน ตื่นสนามไปตอนซ้อมนี่มันเก่งจริงๆโอ้โหนะพอเอาเข้าจริงๆปรากฏว่า
มันต้องฝึกในสนามจริงลงซ้อมบ่อยๆนะกระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนเฟื่อนต่อความรู้สึกเสียงเข้าหูมากำหนดแต่เราต้องกำหนดก่อนนะถ้าเราไม่กำหนดควบคุมการแสดงออกให้ได้ก่อนที่จะมีการกระทบสัมผัสมีหวังหลุดแน่นอนขนาดบางทีเราตั้งหลักดีๆแล้วนะถ้าเกิดว่าเขามาว่าเราแบบนี้เราจะเฉยอยู่จะไม่โต้ตอบสักคำเราดูใจเรากำลังฝึกใจเราโอ้โหเสียงมันแสบแก้วหูเข้ามาเทนึงอย่าบอกให้เชียวเลยนะเคยโดนไหมก็บอกกับตัวเองด้วยตนเองแล้วว่าจะตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อให้เธอกระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนขนาดไหนเสียหน้าเสียราคาด่าพ่อล่อแม่เราก็จะเฉยอยู่แค่เสียงกระทบหูเราจะไม่กำหนดความหมายของมันเป็นยังไงครั้งที่หนึ่งไม่ผ่านครั้งที่สองเกือบจะผ่านนะครั้งที่สามพอไหวนะนั้นเราจะคิดถึงอุปกรณ์เนี่ยข้อสอบที่มากระทบเราบอกวันนี้ไม่มีใครมาสอบมาลองเลยไม่ได้บารมีแล้วคือขันติบารมีอุเบกขาบารมีสัจจะบารมีสมาธิบารมีอยู่ในนี้หมดในหนึ่งขณะจิตที่มีการกระทบสัมผัสแล้วนิ่งได้ถ้าเรานิ่งได้ขนาดนั้นเนี่ยเราเป็นพระเอกเลยอาริยะถามหานะปูเสือเลยแต่พอนิ่งไม่ได้แค่นั้นแหละโอ้โหกลายเป็นผู้ร้ายไปเลยนะตำรวจมาถามหาอัยการมาถามหาโอ้ยตายแล้วต้องไปศาลต้องไปสารพัดเลยเสี้ยววินาทีสุดท้ายเนี่ยชิงไหวชิงพริบชิงพบเลยจะเป็นอาริยะหรือจะเป็นฆาตกรเนี่ยเสี้ยวเดียวเลยเสี้ยววินาทีเดียวบังเอิญว่าเราไม่ได้ฝึกมาในแนวทางนี้ไงพอเสียผลประโยชน์โลกหลุดนะแล้วดันพกอาวุธไปด้วยจะพกไปทำไมนี่ต้องระวังเราคุยเรื่องโลกหน่อยนะบางคนแต่งงานกับสามีที่เป็นตำรวจนะเป็นข้าราชการที่พกอาวุธปืนได้เราไม่รู้ไงว่าสัญชาตญาณดิบของใครมันอยู่ในใจมันจะออกมาเวลาไหนข้างนอกก็เป็นสามีที่ดีใช่ไหมแต่เวลาโกรธขึ้นมาโอ้โหเป็นยังไงเนี่ยเราคุยเรื่องโลกมันซึมเข้ามาเลยพอโลกซึมมาเนี่ยบรรยายไปปุ๊บทำหายแล้วพูดไม่ออกนี่จะพูดอยู่ที่เดิมเนี่ยซ้ำไปซ้ำมา ก็คือสบายๆสำหรับการฟังการบรรยายธรรมในรายการนี้นะกัลยาณมิตรเพื่อนเรานะมาเล่าสู่กันฟังประสบการณ์ในการปฏิบัติพอเรามีสภาวธรรมนะเราผ่านข้อสอบได้บ้างมากๆนิดๆหน่อยๆกำหนดหมายสัจจะควบคุมการแสดงออกกระทบแล้วนิ่งได้เขาเรียกว่าสภาวะเกิดพอสภาวะเกิดไม่เป็นไรมีเวลาว่างเปิด YouTube ฟังพุทธวจนะดีจริงๆมีคนมาเรียบเรียงมีพระอาจารย์ที่ค้นคว้ามาเรียบเรียงจัดให้เราไว้ตรวจสอบตรวจทานตนในภายในไว้อย่างดีเลย ไม่ต้องไปค้นที่ไหนนะก็ไปฟังของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ในพุทธวจนะเราก็เอาสภาวะอะไรอย่างนี้แล้วก็เทียบเคียงเข้าไปในบัญญัติที่ท่านบรรยายนี่เทียบเคียงเข้าไปในบัญญัติที่ท่านบรรยายเราก็พอที่จะ
ธรรมวิจัยได้บ้างนะว่าอะไรเป็นอย่างไรยิ่งแน่นขึ้นไปใหญ่โอ้เพราะเราไม่ได้เรียนบัญญัติเยอะแต่เราลงมือปฏิบัติการจริงนะพาขึ้นไปเที่ยวบนพระธาตุดอยสุเทพเลยเห็นเลยว่าโอ้บนวัดพระธาตุดอยสุเทพมีรายละเอียดเยอะเห็นโน่นเห็นนี่เอาเห็นแล้วยังรู้แล้วยังมาแล้วเนาะเอาหนังสือไปอ่านเล่มหนึ่งเนี่ยประวัติเกี่ยววัดพระธาตุดอยสุเทพโอ้ยิ่งละเอียดยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่โอ้ตรงนี้เราก็เคยมาแล้วเราเห็นแล้วโอ้ท่านเขียนไว้โอ้เก็ตเลยเพราะนั้นโดยพื้นฐานเนี่ยผู้บรรยายก็ไม่อยากจะเน้นเรื่องบัญญัติมากเพราะว่าเรามีกายมนุษย์ซึ่งเป็นอุปกรณ์อย่างดีอยู่แล้วเนี่ยมันจึงไม่ยากนะและธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้โดยเฉพาะอริยมรรคมีองค์8เนี่ยเป็นธรรมปฏิบัติการเชิงลุกเป็นการประชุมรวมพร้อมกันของกำลังของจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลในระดับชั้นของมรรคเนี่ยของพละเนี่ยเป็นการประชุมรวมพร้อมกันเพื่อทำภารกิจหน้าที่พร้อมกันผสมรวมกันเป็นหนึ่งนะไม่ใช่มิกเซอร์โซดาน้ำนะเอาเปรียบเทียบเป็นถ้าเราจะปลูกสร้างบ้านปูนอย่างเดียวสร้างได้ไหมไม่ได้หินอย่างเดียวสร้างได้ไหมเทคานเทเสาก็ไม่ได้นะทรายอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องมีปูนมีหินมีทรายมีน้ำเนี่ยเป็นตัวประสานผสมรวมกันเป็นหนึ่งเข้ากันนะเทคานเทเสาก็ใส่เหล็กเข้าไปข้างในด้วยอีกโอ้สมบูรณ์ทีนี้แล้วก็เป็นเสาเป็นคานนะมีใครที่ไหนไม่เอามาผสมกันแล้วก็เอาทรายไปใส่อย่างเดียวจะเป็นเสาได้ไหมทรายโดนน้ำก็ละลายแล้วนี่เหล็กหินปูนทรายนะผสมรวมกันนะแล้วก็เอาไปเทคานเทเสาเอาแต่ละอย่างมาในสัดส่วนที่พอเหมาะพอดีผสมรวมเป็นหนึ่งอริยมรรคมีองค์8ก็เช่นเดียวกันไม่ใช่ไปแยกองค์ธรรมกุศลจิตแต่ละองค์ไม่ใช่เอาทำอย่างไรด้วยอุบายวิธีโดยแยบคายอย่างไรให้เกิดการผสมรวมตนเป็นหนึ่งแล้วทำภารกิจหน้าที่ถ้าอย่างนี้เนี่ยกิเลสแต่ละตัวนี่ถ้าเจอการผสมรวมตนของจิตในชั้นของพระนี่โอ้โหนะสู้ไหวสบายโดยเฉพาะจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะอันเป็นทับหน้าของพยามารเนี่ยนะต้องเล่นงานตัวนี้ก่อนเนี่ยไม่ใช่ไปอัดทีเดียวโลภะโทสะโมหะเดี๋ยวมันผนึกกำลังกันแล้วตีกลับเนี่ยมันผนึกกำลังกันแล้วตีกลับฝ่ายพระก็จะหงายหลังอีกนะฝ่ายมารกำลังลบของเขาก็มีอยู่แค่นี้แหละโอ้โหอยู่ในวัฏฏะอันยาวนานยึดอำนาจการปกครองใจมายาวนานมากก็มีพระอริยบุคคลที่ท่านทำสำเร็จแล้วนะท่านก็ฝ่าวงล้อมของมารออกไปได้นะนิพพานไม่ต้องมาตกอยู่ใต้อำนาจกฎอะไรไม่รู้นะสารพัดกฎแล้วก็หล่อเลี้ยงให้เหยื่อนิดๆหน่อยๆสรรพสัตว์ก็เผลอหลงไปก็มีรางวัลเป็นความทุกข์
เนี่ยเป็นของตอบแทนแม่เพราะนั้นวันนี้ต้องเร่งนะที่จะทำการปฏิบัติเพื่อนะให้เกิดการผสมรวมตนเหมือนผสมปูนซีเมนต์ผสมรวมตนของจิตที่มีองค์ประกอบในกุศลในระดับชั้นของมรรคคือพละเนี่ยแล้วสามารถควบคุมระบบแสดงออกจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนข้างบนกับข้างล่างจุดเปลี่ยนของชีวิตถ้าควบคุมการแสดงออกได้ในวินาทีขณะนั้นนะถึงแม้จะเสียผลประโยชน์อย่างหนักอริยะทันทีแต่พอหลุดนรกทันที จากข้างบนลงข้างล่างสูงสุดลงต่ำสุดเลยนะแต่ถ้าพลิกสถานการณ์ในเสี้ยววินาทีขนาดนั้นเนี่ยโอ้เพราะแรงขับขนาดนั้นเนี่ยของจิตในธรรมสายเกิดเนี่ยมันก็แรงมากเราก็ต้องใช้แรงขับของธรรมสายดับก็ต้องออกกำลังมากเหมือนกันนะพอออกกำลังมากชัยชนะอยู่เหนือชั้นตัวก็โอ้โหกุศลผลบารมีมหาศาลเลยเราศึกษาพุทธประวัตินะพระนางปัตตาจาราเถรีผลประโยชน์นะครอบครัวบุตรพ่อแม่ทุกอย่างนะกุศลผลบารมีดั้งเดิมดลบันดาลให้ต้องไปพบกับพระบรมศาสดาจากที่เสียผลประโยชน์โลกอย่างสาหัสฟื้นพระขึ้นมาพระนะสามารถทำให้พระนางเป็นบรรลุธรรมได้เลยของเรานี่ในโลกปัจจุบันที่เราเห็นในสื่อต่างๆเนี่ยบางทีนั่งดูข่าวถ้าเขาควบคุมการแสดงออกของเขาได้อีกนิดนึงนะเขาจะเป็นอริยะในทันทีแต่พอหลุดไปอีกนิดเดียวแค่นั้นโอ้โหตกชั้นลงไปเลยกลายเป็นนักโทษเลยโอ้โหพระเจ้าไม่อวยพรนะแบบนี้มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อชิงไหวชิงพริบชิงพรบเลยกันนะเพราะนั้นเราจะต้องฝึกความเคยชินของธรรมที่ทำให้การควบคุมการแสดงออกอยู่อย่างมาตรฐานสูงถ้าเรายังใช้มาตรฐานต่ำ เรามีหวังนะล่วงแล้วมันขึ้นยากนะตกภูมิแล้วมันขึ้นยากมากน่าเห็นใจกันทุกรูปทุกนามเพราะเรามีภาวะสัมผัสทางทวารต่างๆหูตาจมูกลิ้นกายใจเผลอเป็นล่วงแต่ถ้าตั้งมั่นได้ก็อริยะถามหาเลยฟังมาตั้งชั่วโมงกว่ากัลยาณมิตรทางบ้าน0532260058นะ0532260058ร่วมแสดงความคิดเห็นในแง่มุมต่างๆนะในทางพระพุทธศาสนาคำถามทางธรรมะสภาวะนักปฏิบัติ จอมยุทธทั้งหลายที่ท่องในยุทธจักรของธรรมมีอะไรมาแบ่งปันกันเชิญแต่มีอะไรมาแบ่งปันกันเนี่ยออกอากาศเลยเดี๋ยวจะหาว่าไม่เปิดโอกาสให้แก่กัลยาณมิตรทางบ้านได้พูดบ้าง
นะบรรยายแต่คนเดียวนะเราก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน053-226-058นี่ในรายการธุรธรรมนำพ้นถ้าพร้อมก็เชิญนะคำถามทางธรรมะก็ได้เอาคำถามอะไรก็ได้ที่เราสงสัยนะแต่อย่าเอาคำถามที่เป็นบัญญัตินะผู้บรรยายศึกษาน้อยเนี่ยบัญญัตินี่ไม่สู้ เฉพาะทางถ้าเป็นหมอก็เฉพาะทางปรุงกำลังของมรรคเนี่ยในภายในไปหาหมอก็ต้องหาให้ตรงโลกหน่อยแต่หมอเนี่ยชำนาญเรื่องการปรุงกำลังจิตในระดับชั้นนี้นะไปถามอย่างอื่นหมอตอบไม่ได้นะหมอหัวใจหมอสมองไปถามเรื่องผิวหนังพอรู้บ้าง แต่มันอาจจะไม่ถูกนะนี่ครับพร้อมก็เชิญ053-226-058ร่วมแสดงความคิดเห็นในแง่มุมต่างๆในทางพระพุทธศาสนาคำถามทางธรรมะอริยมรรคเป็นธรรมที่ต้องกำหนดเจริญในชีวิตประจำวันทำอย่างไรเนี่ยคำถามดี อริยมรรคมีองค์8คือกระบวนการของจิตมีอยู่แล้วในใจของพวกเราทุกรูปทุกนามทำอย่างไรให้มรรคหรือพระห้านั้นผสมรวมเป็นหนึ่งใช้อุบายอย่างไรและถึงทำภารกิจหน้าที่จิตในฝ่ายของวัฏฏะเขาก็ผสมเป็นหนึ่งเหมือนกันโลภะโทสะโมหะเวลาทำหน้าที่มันก็เข้ากวนมันผลักดันให้เกิดการแสดงออกกินได้ทั้งบ้านทั้งเมืองนี่โกรธโลภหลงประทุษร้ายเห็นผิดเพ่งโทษเขาก็เข้ากวนของเขานะทำสายเกิดเนี่ยประจุพลังงานมันอยู่ในใจของพวกเราสนใจที่จะเอามันให้มีปริมาณความเข้มข้นให้มันเบาบางลงสักหน่อยจะดีกันไหมจะดีไหม หรือจะปล่อยให้มันคาใจอยู่นี่ คาใจอยู่มันไม่ได้พาไปสุขสบายที่ไหนมันพาไปท่องทุกข์มันคาใจอยู่นี่นะมองไปคนข้างๆพ่อแม่เราก็มีจิตที่มีตัวประกอบคาใจลูกเราก็มีจิตที่มีตัวประกอบคาใจสามีภรรยามีหมดเลยจิตที่มีตัวประกอบคาใจต่างคนต่างตายไม่รู้ว่าต่างคนต่างจะไปเกิดตรงไหนนะจะเอามือเกี่ยวก้อยกันมากลับมาเกิดกันอีกภพชาติใดภพชาติหนึ่งคงจะยากอยู่นะ ไปคนที่คนทาง เพราะแต่ละคนมันมีข้อมูลไม่เหมือนกันนะมันก็ไปคนที่คนทางนี่คนหนึ่งไปสวรรค์นี่คนหนึ่งไปนรกแล้วมันจะไปเจอกันได้ไงเนี่ยปัญหาคือตอนนี้คือแรงขับในภายในไอ้ตัวนี้เชื้อมันยังมีอยู่ถ้าเชื้อมันหมดเราจะรู้เลยว่ากูหมดแล้ว กูไม่เกิดเชื้อมันมีอยู่นี่มันจะมีความรู้สึกบอกเลยว่ายังไงกูก็ต้องเกิดแต่กูจะไปเกิดเป็นอะไรเนี่ยแหละกูจะรู้ดี นะเอาสัจจะภาวะเอาความจริงมาพูดนะไม่ใช่มาพูดกันเล่นๆสนุกสนานหัวเราะกักๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ คืออารมณ์มันดีเราจะเครียดไปทำไมล่ะฮะ มีไหม053-226-058แม้ถ้าเปิดร้านขายของแสดงว่าไม่มีคนมาซื้อเลยเนี่ยนี่ตรวจเช็คดูแล้วเปลี่ยนความคิดนะไม่อยากขายหรอกของไม่อยากให้คนมาซื้อไม่อยากให้คนไม่อยากขายของแต่คิดใหม่ว่า
ฉันจะทำยังไงให้เธอมาซื้อของฉันนะก็เปิดร้านแล้วมันก็ไม่มีคนซื้อสักทีก็เหมือนกันนะความคิดธรรมะก็เช่นเดียวกันทีนี้กลับใหม่เลยต้องการมากเลยให้มีจุดกระทบเยอะๆให้เสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์แข็งแกร่งจริงๆคนที่โดนมาหนักๆในชีวิตนี่นะโอ้โหเนี่ยเป็นอริยะได้นะแต่คนที่นิ่งไม่ได้หยุดไม่ได้เย็นไม่ได้เป็นนรกได้เป็นเปรตได้เป็นอสุรกายได้แต่ถ้านิ่งในไม่โต้ตอบได้เนี่ยเป็นอริยะได้ชีวิตเราเนี่ยโดนให้มันหนักๆโอ้ยสามีภรรยาผัวมีเมียน้อยบ้างภรรยามีชู้บ้างไม่เป็นไรอันนั้นคือข้อสอบนะเขาก็มีสัญญามีร่องรอยของเขามาบังเอิญมาอยู่กับเราสัญญามันเก่ามันตามมาทันพอดีจังหวะดีช่วงนี้มันมีลายมันเลยเข้าทางกรรมเลยนะเข้าทางกรรมไหลไปตามกระแสสัมผัส ยุคก่อนนี่พ่อแม่จะจีบกันนี่ไม่ได้ส่งจดหมายไปหาแม่เอาไปเก็บไว้บนหลังตู้ไม่ถึงสักทีนะลงท้ายแต่ละครั้งนะโอ้รักและคิดถึงรักและคิดถึงไม่ถึงสักทีก็เอาไปเก็บไว้หลังตู้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยติ้งนองเข้าไปในมุ้งเลยนะเข้าไปในมุ้งเลยเดี๋ยวนี้นี่เป็นอย่างนั้นนี่เราต้องเท่าทันในโลกสัมผัสวัดกายในใจใครถึงโลกสัมผัสนะวัดกายในใจใครถึงนะก็ถึงไหนก็ถึงตรงนั้นนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานกิเลสกรรมวิบากมันอยู่ในนี้หมดเพราะนั้นเราต้องตั้งหลักให้ดีๆในการควบคุมระบบแสดงออกเนี่ยวันหนึ่งไม่ต้องคิดอะไรมาก8 โมง2 ทุ่มถึง3 ทุ่มก็ได้กลางคืนนะตั้งสัจจะไปเลยชั่วโมงนี้ฉันจะไม่โกรธอะไรที่มาแรงๆขอชั่วโมงเดียวเนี่ยฉันจะไม่โกรธเนี่ยพูดแบบเบาๆฉันจะไม่โกรธสั่นๆนิดๆกันนะแต่เวลาเสียผลประโยชน์ขอพูดหน่อยเถอะไม่ทันได้ขอมันพูดไปเลยให้มันมีดีเลย์สักหน่อยหนึ่งนะระบบดีเลย์แล้วก็เข้าไปสู่ระบบการกลั่นกรองแล้วอนุมัติการแสดงออกเนี่ย2 ทุ่มถึง3 ทุ่มเนี่ยผู้บรรยายก็ไม่พูดแล้วปิดวาจาเอาแค่นี้เอาสถานการณ์จริงแวดล้อมเนี่ยเป็นตัวตรวจสอบตัวรองโอ้เดี๋ยวเสียงมาเดี๋ยวรูปมาเดี๋ยวกลิ่นมานะกลิ่นอะไรก็ไม่รู้มาโชยมาแตะจมูกเห็นไหมถ้าเราไม่ตั้งมั่นไว้ก่อนเป็นไงนะใครมาเนี่ยมันจะร่วงหล่นเนี่ยเห็นไหมจิตตัวนั้นออกไปแล้วเนี่ยเพิ่มเติมไปแล้วอนุสัยเพิ่มไปแล้วแต่พอเรานิ่งได้จิตสายบวกลดข้อมูลจิตเก่าลดข้อมูลจิตเก่าเนี่ยสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดเราฉลาดในการเก็บเกี่ยวของเราเองในแต่ละวันเนี่ยเราเรียกว่าการบริหารในภายในเรียกว่าธุรธรรมนำพ้นในภายในคือการบริหารควบคุมระบบแสดงออกในภายในนี่เราจะฟังธรรมะอะไรมามากมายไม่รู้ละเอาวางไว้ก่อนเอาควบคุมการแสดงออกให้ได้ก่อนให้ได้สภาวะแล้วค่อยย้อนไปฟังย้อนไปอ่านบัญญัติแต่บางคนติดบัญญัติเยอะเหมือนผู้บรรยายเมื่อก่อนติดบัญญัติสมัยก่อนไปอยู่ในหมู่กลุ่มอโศกโอ้เราพกบัญญัติมาเต็มเลยเรามังสวิรัตินี่ไอ้ผู้ไม่กินมังสวิรัติพวกนั้นเป็นยักษ์เป็นมารเพราะมันกินเนื้อเรามังสวิรัติโอ้ทิฏฐิเราก็แรงเหมือนกันนี่เราไม่ฟังข้อมูลอื่นเลยแล้วก็พกข้อมูลที่เราฟังมาเรียนมารู้มาเที่ยวไปโต้วาทีในภูมิต่างๆในซุ้มต่างๆสมัยนั้นเรียนรามมันก็มีซุ้มเชียงใหม่ซุ้มยุพราชซุ้มวัฒโนซุ้มปริ้นอะไรก็ไปกันซุ้มอื่นๆก็ไปโต้วาทีกับเขาสายอโศกนี่มาใส่หม้อห้อมรองเท้าไม่ใส่เดินไปทั่วถ้าไปโต๊ะเชียงใหม่ก็มันก็มีกระเทยเยอะหน่อยนะซุ้มนั้นเราไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะพวกนั้นไม่โต้วาทีด้วยมันจะโต้อย่างอื่น
นี่ก็ติดบัญญัตินะกว่าจะได้เหตุผลภูมิปัญญาธรรมว่าโอ้หยุดแล้วนะไม่ต้องไปท่องเที่ยวไปศึกษาค้นคว้าที่ไหนมันอยู่ในใจเรานี่เองมีแค่จิตชั้นตัวกับชั้นตนสองจิตแค่นั้นเองนะเราไปฟังเขาบอกตัวตนเราก็ตัวตนก็จริงอ่ะมันมีตัวหนึ่งตนหนึ่งตัวทำสายเกิดแล้วเพิ่งมาแยกแยะได้ไม่นานเองตัวนี่ทำสายเกิดตนนี่ทำสายดับถ้าเพิ่มตัวมากก็เป็นเป็นอัตตาตัวกูแต่พอเพิ่มตนมากขึ้นก็เป็นอนัตตาตนตัวกับตนนี่รวมกันเรียกว่าเรานี่โอ้ยแยกรูปแยกนามไม่ต้องละแยกเราได้เป็นตัวเป็นตนนี่ก็หรูแล้วนะแยกว่าเป็นเราหนึ่งตัวหนึ่งตนนี่ก็เห็นภาพแล้วเมื่อเห็นภาพเราก็อย่างนี้เราต้องขับเคลื่อนกำลังของตนสิก็ควบคุมระบบแสดงออกก็ได้ตนพอควบคุมระบบแสดงออกไม่ได้ความคิดการกระทำคำพูดล่วงหล่นก็ได้ตัวเผลอๆได้คดีอีกต่างหากนะได้คดีได้โรงพักได้ตำรวจได้อัยการได้ศาลได้กรมราชทัณฑ์อีกต่างหากพอควบคุมการแสดงออกไม่ได้ก็ได้ตัวพอควบคุมได้ก็ได้ตนอริยะถามหาเราสังเกตในสื่อระบบควบคุมการแสดงออกเนี่ยมีปัญหามากเลยนะมวลมนุษย์ทั้งหลายปัญหาคือระบบควบคุมการแสดงออกล้มเหลวไอ้ตัวนี้คือตัวปัญหาเพราะการแสดงออกภายนอกมีจิตเกิดขึ้นในภายในสอดคล้องสอดรับกันตลอดทุกครั้งไปชั้นตัวก็จะไปเพิ่มโลภะโทสะโมหะอวิชชาชั้นตนก็เพิ่มศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาเราฉลาดนี่เราจะเพิ่มชั้นไหนอะเราเป็นคนฉลาดเราเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐผู้มีใจสูงเราจะเพิ่มชั้นไหนล่ะทั้งท่านเรารู้ว่าชั้นนั้นมันเพิ่มแล้วมีปัญหาแต่ชั้นนี้ปลดปัญหาแล้วเราจะเพิ่มชั้นไหนดีใช่ไหมวันหนึ่งคืนหนึ่งเราก็เก็บชั่วโมงเลยเนี่ยวันนี้ก็เก็บไปเลยเกือบ2 ชั่วโมงนะได้ธุรธรรมนำพ้นมาฟังการบรรยายเสร็จแล้วก็ไปฟังซ้ำนะเก็บได้แล้วชั่วโมงธรรมเราจะเก็บได้ในสมัยที่เรามีกายมนุษย์ใจก็เก็บข้อมูลใจก็เป็นฝ่ายบัญชีเพราะเราเก็บข้อมูลกุศลมากเราก็ใจดีเราก็เก็บข้อมูลอกุศลมากเราก็ใจร้ายแล้วเราเป็นคนฉลาดแล้วจะเก็บอะไรอ่ะอันนี้ก็คำตอบอยู่ที่ใจของท่านเองท่านเป็นคนฉลาดท่านจะเก็บอะไรอ่ะแต่ละวันน่ะก็วางอุบายเข้าไปสิกำหนดไปเลยวันนี้เราจะพูดกับคนรอบข้างในครอบครัวให้ดีที่สุดเนี่ยสามีภรรยาเข้าบ้านมาโอ้โหมาด้วยความเร็วสูงเลยกระทบกระแทกแดกดันเพราะอยู่ด้วยกันมานานความเกรงอกเกรงใจไม่มีไอ้อีมึงกูมันขึ้นมาไม่เป็นไรเราก็เฉยๆอยู่เราจะเก็บการแสดงออกวาจาเราก็ไม่ล่วงหล่นนะจะมึงมากูมาเราก็เฉยอยู่เนี่ยอุเบกขาในภายในย้อนเข้าไปข้างในเขาเรียกว่าสติรอบในสมาธิรอบในขณะนั้นกายวาจาใจเราสงบแล้วงับเป็นศีลรอบในอีกโอ้ยพระเจ้าอวยพร อะไรจะขนาดนั้นเราก็อุบายวิธีที่เราฉลาดในการเก็บในแต่ละวันเก็บหมดขับรถไปบนถนนเราจะตั้งใจว่าเราจะไม่โกรธเราจะไม่ร่วงหล่นด้วยวาจามาแล้วเนี่ยข้อสอบมารอบเลยเวลาขับรถนี่ข้อสอบมาเยอะไอ้บางคนเนี่ยมันขับไปมันบ่นไปตลอดทางไอ้อีมึงกูไอ้สารพัดไอ้นั่นไอ้นี่มันออกมาเต็มไปหมดเลยโอ้โหมึงรั่วตลอดเลยรั่วไปหมดเลยนะไอ้ความดีที่ทำมาเมื่อเช้ารั่วไปหมดแล้วจิตลบเข้าตลอดไม่มีจิตบวกเลยนะเอาจิตบวกนะไม่เอาเลือดบวกนี่เราใช้อุบายวิธีโดยแยบคายสร้างสรรค์การแสดงออกในแนวทางของธรรมะเก็บการแสดงออกในแต่ละวันนะ
แล้วเราก็ได้กุศลจิตปรากฏเกิดขึ้นแล้วใครได้กับเราเราได้เองหมดเลยใครแย่งไปได้ไหมจ้างก็แย่งไปไม่ได้ เพราะมันเป็นทรัพย์ในภายในเป็นกุศลจิตในภายในถ้ามีมากขึ้นเป็นยังไงก็อัปเกรดจิตวิญญาณขึ้นไปยกระดับเกินมนุษย์ขึ้นไปแตะสวรรค์ข้ามสวรรค์ข้ามพรหมเป็นอะไรพระอริยะนะไปจากไหนไปจากพื้นฐานที่เป็นมนุษย์ทำไมต้องให้มาเกิดเป็นมนุษย์ในช่วงจังหวะที่สรรพสัตว์เบื่อหน่ายในการเวียนตายเวียนเกิดจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเท่านั้นแหละที่เป็นนาทีทองที่จะออกจากวังวนแห่งวัฏสงสารก็คือคุกใหญ่คุกนี้เนี่ยพ้นจากรัศมีมารเราจะมีโอกาสเพียงแค่นี้เองหลังจากนี้แล้วเราไม่สามารถจะสร้างสรรค์การแสดงออกในแนวทางของมรรคได้แล้วถ้าเรามีกายอย่างอื่นนะเพราะนั้นทรงคุณค่าที่สุดการเกิดเป็นมนุษย์อย่าไปทำร้ายนะนี่เป็นยังไงความจริงเนี่ยพูดง่ายบรรยายง่ายนะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาบรรยายอีกก็เตรียมข้อมูลไว้แล้วกันนะกัลยาณมิตรที่จะร่วมถ่ายทอดสภาวธรรมหรือคำถามทางธรรมะนะเที่ยวหน้าเรามาเจอกันใหม่ก็เปิดโอกาสให้พวกเราได้นะเสวนาธรรมถ่ายทอดสภาวะนักปฏิบัติอะไรก็ได้ถ่ายทอดออกมาการเสวนาธรรมการพูดธรรมเนี่ยคือสุดยอดของกุศลนะสุดยอดของกุศลนะได้กุศลผลบารมีจะได้ทบทวนตนเองไปด้วยว่าตนในภายในมีข้อมูลไปถึงไหนแล้วนะมีผู้ที่มาชี้แนะชี้นำเราก็ได้ประโยชน์ก็สมควรแก่เวลาในวันนี้ผู้ดำเนินรายการยกธรรมก็ขออำลาสายด่วนธรรมะปฏิบัตินะใครจะมือถือสายตรงก็095-143-1989ผู้บรรยายยกธรรมกัลยาณมิตรของท่านนะ095-143-1989รัตนมหันตโยสุขโสรัตนะหันตละสาธุตังนะขออนุโมทนาในกำลังจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลนะเป็นอันมากนะได้เจริญเกิดขึ้นในใจของกัลยาณมิตรทุกท่าน